ครับสวัสดีครับหนุ่มปั๊มเมืองอุดรครับผมสวัสดีFC ทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผมเก่าและไม่นอกและในประเทศของโปรดพี่น้องอาหารโปรดย่างหนูนาตะบกหุ่งวันเข้ากันที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยผักกะย่องไอ้เนาะไอ้เงี้ยเขือทั่วมาของเขาของแต่เขาเฮียงฐานถามมันหน่อยนะพี่น้องตะบกหุ่งเพชรใส่ตอใส่ปูดองน้ำหายไป2-3 มื้อนี่แหละพี่น้องใส่บ่วงมานี่ล่ะใส่บ่หลายดอกพอได้กินพอได้แบ่งกันกินมันขนาดสุดยอด อยากเป็นอ้อนมันในรุ่นมันในบาปุยโอ้สุดยอดขนาด
ต่อมันครับโอ้ยคำว่าใส่เองนี่ว่าหนูเลี้ยงเหมือนพี่น้องมันครับหัวตะกี้บอกยังบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ
ตัวน้อยหัวหน่อยนี่มันกินดอกอืมอิ่มอิ่มแซ่บครับครับผมมือเดือครับผมทองกระผาแกนซ้ำกันเหมือนเดิมครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังผมมุมปั่มมือดอนฟองน้อยเบิ่งคือการบันเทิงพี่น้องสุดยอดของโปรดหนูนะป้าตัวแซ่บปอกออกแซ่บอีกดีครับผมอยากไปอ่อนนัวๆเหยียบเกือบ2 ชั่วโมงหมดเลยพี่น้องครับผมฝากติดตามคือเก่านะครับผมไปเลยพี่น้องครับผมคลิปนี้ผมเป็นไรครับสวัสดีครับ